สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกมาแชร์สูตรอีกหนึ่งสูตรนะคะสำหรับคนที่มีปัญหามือเหี่ยวนะคะเรามาทำนะคะครีมนะคะสำหรับแก้มือเหี่ยวแบบง่ายๆกันนะคะซึ่งอุปกรณ์หลักๆเลยนะคะก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะซึ่งมีวิตามินอ e ีสูงมากเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราไปลงแบบตอนแรกนะคะเราจะใช้ CT นะคะหรืออุปกรณ์ทุกอย่างลูกจะขึ้นไว้ให้นะคะแล้วก็ทิ้งลิงก์ข้างใต้ไว้ให้นะคะเราสามารถหาซื้อได้ที่ Lazada นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะตามด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะวิธีการทำนะคะน้ำมันมะพร้าวอยู่ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวเราเอาไปเข้าไมโครเวฟกันนะจนกว่าพวกนี้ละลายหมดแล้วคนให้มันคลายความร้อนนิดนึงนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะใส่เกสรีนนะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นลงไปนะคะใส่เกสรีนลงไปนะคะคนด้วยความรวดเร็วให้มันคลายความร้อนนิดนึงนะเพื่อนๆจะเห็นได้นะคะเป็นอย่างนี้นี่นะคะจะเห็นเป็นน้ำใสๆในลักษณะอย่างนี้นะคะคนให้คลายความร้อนนิดนึงแล้วเตรียมน้ำเปล่านะคะที่อุณหภูมินะคะประมาณ 30-40 องศาค่อยๆนะคะ250 ml นะคะค่อยๆใส่ทีละครึ่งนะคะเหมือนโครงการคนละครึ่งนะคะแล้วใช้การคนนะคะเพื่อที่จะให้โลชั่นมันจับตัวคนไปเรื่อยๆนะหรือใครมีตะกร้อมือก็ได้นะคะใช้ตะกร้อมือจะดีกว่านะเนื้อโลชั่นก็จะเนียนขึ้นเรื่อยๆนะคะเห็นไหมมันเริ่มเนียนแล้วเห็นไหมนะคะเห็นไหมเอาละค่ะเราจะใส่กันไปเรื่อยๆนะง่ายไหมโลชั่นสำหรับนุ้งนี่ทำง่ายมากนะคะมีอุปกรณ์คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะค่อยๆปั่นนะคะจนเนื้อเนียนตามที่เราต้องการเดี๋ยวพอมันเซตอุณหภูมิลงนะคะมันก็จะเรียกอะไรนะมันจะจับตัวกันแล้วก็จากที่เรียวๆอย่างเงี้ยก็กลายเป็นเนื้อโลชั่นนั่นเองค่ะต้องคนนะคะตอนนี้อย่าให้หยุดมือเลยเพราะที่จริงถ้าเกิดมีเขาเรียกอะไรนะที่ตีนะคะเนื้อมันจะเนียนมากกว่านี้อีกนะเราใช้ที่ตีสบู่ได้นะคะคนไปเรื่อยๆนะคะเลี้ยงอุณหภูมิไว้อันนี้มันยังร้อนอยู่เนาะคนอย่าหยุดมือเลยนะคะแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่ครีมกันสารกันบูดนิดนึงนะคะเราจะคนกันไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้จะใช้เวลานานหน่อยนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเริ่มเปลี่ยนได้เห็นไหมซึ่งบางคนนะคะสามารถใส่กลิ่นหอมตามต้องการได้นะคะในขั้นตอนนี้จะนานหน่อยเราคนไปสักพักนะคะมันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้เราก็จะหยดนะคะในส่วนของนะคะสารกันเสียลงไปประมาณ3 หยดนะหลังจากนั้นนะคะคนเข้ากันค่ะจะใส่นะคะในส่วนของน้ำหอมก็ได้แต่หลายๆคนแพ้ก็ไม่ควรใส่นะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาครีมนะคะบรรจุขวดกันนะคะ ซึ่งนะคะครีมนะคะที่บรรจุในกระปุกนะคะไปแช่น้ำอุ่นจะได้กระปุกอย่างนี้นะคะเราต้องการพาสเจอร์ไลซ์กันก่อนนะคะโดยที่จะใช้น้ำร้อนนะคะหรือน้ำอุ่นนะคะล้างไปเลยนะคะแล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์อีกนิดนึงนะคะเพื่อนะเดี๋ยวเราจะใช้ทิชชู่ค่ะเดี๋ยวทีนี้นะคะเราก็จะเทส่วนผสมลงไปค่ะแค่นี้นะคะเราก็จะได้โลชั่นนะคะสำหรับทาผิวนะคะแบบเข้มข้นกันเลยนะคะเดี๋ยวเราลองทาผิวกันค่ะนี่นะคะเนื้อครีมนะคะจะซึมเข้านะคะในบริเวณนะคะมือได้ง่ายมากๆค่ะวิธีใช้นะคะใช้หลังอาบน้ำทุกครั้งนะคะและก่อนนอนเราโบกให้หนาเลยนะคะยิ่งมือเหี่ยวเท่าไหร่ต้องโบกให้หนาเท่านั้นนะคะเนื้อครีมจะซึมง่ายมากๆค่ะและกักเก็บความชุ่มชื่นได้เป็นอย่างดีค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ